my hand. 'Cause our vibe is irreplaceable. You don't see this kind of love no more. It's special. One of a kind, yeah. I know. Together, if you let me be your girl, we'll take over the world. Together we'll go high. We'll make the most of life. If you let me be your girl. I know you've been hurt before, but I promise I am honest. I care about you. แม่เปิดประตูดูรถได้ด้วย เรามาเจอที่กันไม่ได้เจอไป มีน้องควายด้วย If you let me be your girl, we'll take over the world. Together we'll go high. We'll make the most of life. If you let me be your girl, if you let me be your girl, we'll take over the world. Together we'll go high. We'll make the most of life. If you let me be your girl, be your girl. สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้ก็นะคะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมทะเลน้อยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นน้ำทะเลนะคะเพื่อนๆที่เขาขึ้นมาฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้จะเป็นช่วงที่น้ำทะเลลดนะคะก็ฝั่งนี้พอมีน้ำให้ชมนะคะเป็นแบบนี้นะคะแต่ฝั่งนี้น้ำลดเยอะนะคะเพื่อนๆก็จะเห็นวิวเยอะนะคะเพื่อนๆจะบอกว่าสวยมากค่ะเพื่อนๆเป็นแบบเขาทำสะพานนะคะให้รถวิ่งชมคือยาวมากนะคะเพื่อนๆนั่นคือยาวและก็ยาวมากเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็นะคะเอาบรรยากาศนะคะกับวิวสวยๆนะคะของทะเลน้อยนะคะมาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะก็จะมีนกหลากหลายสายพันธุ์นะคะมากมายนะคะแล้วก็มีน้องควายด้วยค่ะเพื่อนๆน้องทุยน้อยของเรานะคะแต่ว่าเขาอยู่ไกลๆนะคะก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นนะมันแปลกนะคะแบบกว้างแบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะเพื่อนๆนะคะวันนี้ก็มาเที่ยวที่นะคะพัทลุงนะคะเพื่อนๆสวยมากค่ะฝากค่ะ ปกติก็จะถ่ายคู่กับบ้านนี้นะเป็นเหมือนคล้ายๆว่า ถ้ามาที่นี่ต้องถ่ายคู่กับที่นี่ ต้องอันนี้คือต้องได้ ใช่เขาเลยทำพื้นที่ไว้ให้ถ่ายรูปตรงนี้เลย เพราะมันเป็นบ้านแบบของคนแต่ก่อนโบราณเลยอยู่ในทะเลน้ำ เป็นสีแดงไม่ใช่เหรอยังเอาไปค่ะรถเราต้องรีบไปโดดแล้วก็รีบมานะคะมีรถมาแล้วค่ะเพื่อนคลิปนี้ก็ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะทะเลน้อยกันนะคะเพื่อนๆนะคะขอบคุณทุกท่านรับชมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ